Kiss design. ต่อเนื่องจาก EP ที่ผ่านมา 10 บุคคลในประวัติศาสตร์อาจจะเป็น LGBTQ+ นั้นยังมีเรื่องราวของอีกหนึ่งบุคคลในประวัติศาสตร์ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยย้อนกลับไปไกลถึง 2,600 ปีณดินแดนกรีกโบราณเป็นเรื่องราวชีวิตอันเข้มข้นของกวีหญิงตัวแม่ผู้มาก่อนการซัฟโฟผู้ทรงอิทธิพลและเป็นเจ้าของตำนานคำว่าเลสเบี้ยนเธอคือไอดอลหญิง LGBTQ+ คนแรกของโลกยุคโบราณที่ประวัติศาสตร์ยังพอสามารถบันทึกไว้ได้ถึงแม้จะน้อยมากก็ตามจึงอยากมาเล่าให้ฟังค่ะซัฟโฟเกิดบนเกาะเลสบอสกรีกโบราณดินแดนแห่งบทกวีและดนตรีเมื่อประมาณ630ปีก่อนคริสตกาลในยุคที่ผู้หญิงถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพซัฟโฟกลับฉีกทุกกฎเกณฑ์กล้าที่จะรักกล้าที่จะแต่งบทกวีและกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสัมผัสกับเรื่องราวชีวิตที่เหมือนหลุดออกมาจากละครดราม่าของซัฟโฟกันเลยค่ะเธอเกิดในตระกูลชนชั้นสูงมีฐานะร่ำรวยและมีพี่ชายถึง3 คนพี่ชายคนโตชื่อคารักซอสคนกลางชื่อลาริคอสและคนสุดท้องชื่อยูริจิออสหลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกเราว่าซัฟโฟมีชีวิตที่สะดวกสบายได้รับการศึกษาและมีโอกาสเข้าถึงวรรณกรรมและศิลปะซึ่งเป็นสิ่งที่หายากมากสำหรับผู้หญิงในยุคนั้นลองนึกภาพดูสิคะในขณะที่ผู้หญิงคนอื่นๆต้องทำงานบ้านดูแลครอบครัวซัฟโฟกลับมีเวลานั่งอ่านหนังสือเล่นดนตรีและแต่งบทกวีชีวิตของเธอช่างแตกต่างและน่าอิจฉาจริงๆพรสวรรค์ในการแต่งกลอนของซัฟโฟเริ่มฉายแววตั้งแต่ยังเด็กเธอแต่งบทกวีถ่ายทอดทางอารมณ์อย่างไพเราะสละสลวยและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกบทกวีของเธอโด่งดังไปทั่วเกาะเลสบอสผู้คนต่างยกย่องและชื่นชมในความสามารถของเธอจนได้รับการขนานนามว่ามิวองค์ที่10บทกวีของซัฟโฟไม่ใช่แค่การเรียงร้อยถ้อยคำแต่มันคือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดความรักความเจ็บปวดและความปรารถนาที่อยู่ในใจของเธอออกมาอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการปรุงแต่งนี่คือสิ่งที่ทำให้บทกวีของเธอทรงพลังและเป็นอมตะแต่สิ่งที่ทำให้ซัฟโฟแตกต่างจากกวีคนอื่นๆก็คือบทกวีของเธอส่วนใหญ่เกี่ยวกับความรักความปรารถนาและความหึงหวงที่เธอมีต่อผู้หญิงใช่แล้วค่ะคุณฟังไม่ผิดซัฟโฟตกหลุมรักผู้หญิงและกล้าที่จะแสดงออกถึงความรักนั้นผ่านบทกวีของเธอในยุคที่สังคมยังไม่เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศซัฟโฟถือเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและแหวกแนวมากเธอไม่สนใจกรอบหรือกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นหัวใจของเธอเรียกร้องหาใครเธอก็จะมอบความรักให้กับคนคนนั้นอย่างเต็มที่เทพีแห่งความรักผู้ทรงเสน่ห์ข้าวิงวอนได้โปรดมาช่วยข้าปลดปล่อยข้าจากความทุกข์ทรมานเติมเต็มความปรารถนาในใจข้านี่เป็นส่วนหนึ่งของบทกวีที่ซัฟโฟเขียนถึงเทพีอโพรไดตีเพื่อขอให้ช่วยเหลือเรื่องความรักแต่หลายคนตีความว่าบทกวีนี้อาจสื่อถึงความรักที่ซัฟโฟมีต่อหญิงสาวคนหนึ่งก็เป็นได้เพราะภาษาที่เธอใช้เต็มไปด้วยความลุ่มหลงและโหยหาคล้ายกับคนรักที่กำลังอ้อนวอนขอความรักจากอีกฝ่ายในยุคกรีกโบราณความสัมพันธ์รักแบบ LGBT+ นั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เปิดเผยซัฟโฟเองก็เช่นกันเธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสาวๆในกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนศิษย์หรือคนรักไม่มีใครรู้แน่ชัดแต่บทกวีของเธอได้บันทึกเรื่องราวความรักความผูกพันและความเศร้าเมื่อต้องพลัดพรากจากกันมีการตั้งข้อสังเกตว่าซัฟโฟมักใช้คำว่าที่รักหรืออากาเปไตและเพื่อนหรือเฮไตไรเรียกหญิงสาวเหล่านี้ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกคนรักหรือคู่ชีวิตในยุคนั้นมีข่าวลือว่าซัฟโฟเปิดโรงเรียนสอนหญิงสาวและใช้บทกวีเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังความรักความงามให้กับลูกศิษย์แต่ก็มีบางกระแสที่มองเธอในแง่ลบว่าโรงเรียนของซัฟโฟเป็นแหล่งบ่มเพาะความสัมพันธ์แบบรักร่วมเพศเป็นสถานที่ที่หญิงสาวได้เรียนรู้และสัมผัสกับความรักในรูปแบบที่สังคมไม่ยอมรับไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรแต่เรื่องราวของซัฟโฟและสาวๆในกลุ่ม
ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานและตีความกันไปต่างๆนานา เรื่องราวความรักของซัฟโฟยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อมีบันทึกว่าเธอแต่งงานกับชายที่ชื่อว่าเคอร์คิวลัสมาจากเกาะอันดรอสแต่ชื่อนี้มีคำแปลที่หยาบคายมากนักวิชาการบางคนเชื่อว่าชื่อเคอร์คิวลัสถูกแต่งขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องราวความรักต้องห้ามของซัฟโฟอาจเป็นการเสียดสีจากนักเขียนบทละครตลกในยุคนั้นเพราะคำว่าเคอร์คิวลัสมีความหมายแฝงในเชิงลามกและเกาะอันดรอสในยุคนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องการค้าประเวณีการแต่งงานของซัฟโฟจึงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริงจนมาถึงทุกวันนี้ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปในช่วง600 ปีก่อนคริสตกาลเธอและครอบครัวถูกเนรเทศไปยังซิซิลีเนื่องจากความขัดแย้งทางการเมืองไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งขณะนั้นซัฟโฟน่าจะมีอายุประมาณ 25-35 ปีส่วนสาเหตุของการเนรเทศเชื่อกันว่ามีการสู้รบกันระหว่างกลุ่มชนชั้นสูงบางแหล่งข้อมูลบอกว่าครอบครัวของซัฟโฟอาจเกี่ยวข้องกับฝ่ายที่พ่ายแพ้จึงทำให้เธอต้องลี้ภัยการถูกเนรเทศทำให้ซัฟโฟต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดจากคนรักและจากทุกสิ่งที่เธอคุ้นเคยลองจินตนาการถึงความรู้สึกของซัฟโฟที่ต้องจากบ้านจากเพื่อนจากคนรักไปใช้ชีวิตในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยเธอคงรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังไม่น้อยเลยทีเดียวนักวิชาการบางคนตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องการเนรเทศอาจเป็นเพียงตำนานที่แต่งเติมขึ้นภายหลังเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับชีวประวัติของซัฟโฟหรืออาจเป็นการตีความผิดจากบทกวีของเธอเองและแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องตำนานเล่าขานว่าซัฟโฟฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดจากหน้าผาเพราะผิดหวังในความรักกับชายหนุ่มคนขับเรือเฟอร์รี่ที่ชื่อว่าฟาออนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่มีใครยืนยันได้แต่นักวิชาการบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ซัฟโฟเป็นผู้หญิงรักต่างเพศและเพื่อลดทอนความสำคัญของความสัมพันธ์แบบรักร่วมเพศที่เธอมีต่อผู้หญิงคนอื่นๆไม่ว่าซัฟโฟจะฆ่าตัวตายเพราะเหตุผลใดก็ตามแต่เรื่องราวของเธอก็สะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดจากความรักที่ไม่สมหวังซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าใจได้แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะเพราะเรื่องราวของซัฟโฟไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นยังมีคำล่ำลืออีกมากมายที่เล่าขานกันไปต่างๆนานาบ้างก็ว่าซัฟโฟไม่ได้กระโดดหน้าผาตายแต่เธอใช้ชีวิตที่เหลืออย่างที่เธอต้องการอย่างมีความสุขบ้างก็ว่าเธอแต่งงานมีครอบครัวบ้างก็ว่าเธอเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกแม้เรื่องราวในช่วงบั้นปลายชีวิตของเธอจะยังคงเป็นปริศนาแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือซัฟโฟเป็นกวีหญิงผู้ยิ่งใหญ่ผู้กล้าหาญที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองผ่านบทกวีแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า 2,600 ปีแต่ผลงานและเรื่องราวชีวิตของเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นสัญลักษณ์ของความรักความปรารถนาและอิสรภาพซัฟโฟคือผู้มาก่อนการผู้จุดประกายให้ผู้หญิงยุคหลังกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะรักและกล้าที่จะแสดงออกดังนั้นคำว่าเลสเบี้ยนจึงมีต้นกำเนิดจากชื่อของเกาะเลสบอสซึ่งเป็นบ้านเกิดของซัฟโฟแม้ว่าในวัฒนธรรมสมัยใหม่ซัฟโฟมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของเลสเบี้ยนแต่ในอดีตเธอไม่ได้ถูกมองเช่นนั้นเสมอไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ